ถ้าวันหนึ่งคุณเปิดก๊อกน้ำแล้วน้ำไหลอ่อนลงชาวนาหลายพื้นที่ต้องหยุดเพาะปลูกค่าไฟพุ่งสูงขึ้นจากการเปิดแอร์ทั้งวันและอุณหภูมิในหลายจังหวัดแตะระดับที่ร่างกายมนุษย์ทนได้ยากทั้งหมดนี้อาจไม่ได้เกิดจากฤดูร้อนธรรมดาแต่เกิดจากปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตามันมีชื่อว่าซูเปอร์เอลนิโญปรากฏการณ์ที่สามารถเปลี่ยนสภาพอากาศของทั้งโลกได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนแล้วซูเปอร์เอลนิโญคืออะไรทำไมมันถึงถูกเรียกว่าตัวเร่งภัยแล้งระดับโลกและประเทศไทยต้องเตรียมตัวอย่างไรวันนี้ Decoding News จะพาคุณไปถอดรหัสเรื่องนี้พร้อมกันก่อนจะเข้าใจซูเปอร์เอลนิโญเราต้องรู้จักระบบธรรมชาติที่ชื่อว่า ENSO ก่อน ENSO ย่อมาจาก El Niño Southern Oscillation เป็นระบบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลและกระแสลมในมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรแห่งนี้มีพื้นที่เกือบ1 ใน 3ของโลกและทำหน้าที่เหมือนเครื่องปรับอากาศขนาดยักษ์คอยกระจายความร้อนไปทั่วโลกในภาวะปกติลมสินค้าจะพัดจากตะวันออกไปตะวันตกพาน้ำอุ่นไปรวมตัวใกล้อินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริเวณนี้จึงมีเมฆมากและฝนตกสม่ำเสมอแต่เมื่อระบบนี้เปลี่ยนไปสภาพอากาศทั่วโลกก็เปลี่ยนตามENSO มีอยู่3สถานะหลักสถานะแรกคือภาวะปกติสถานะที่2คือเอลนิโญและสถานะที่3คือลานีญาซึ่งในช่วงที่เกิดเอลนิโญคือลมสินค้าจะอ่อนกำลังลงน้ำอุ่นเคลื่อนตัวกลับไปทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกผลที่ตามมาคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยมีฝนน้อยลงอากาศร้อนขึ้นและเสี่ยงภัยแล้งมากขึ้นในทางตรงกันข้ามช่วงที่เกิดลานีญาคือลมสินค้ามีกำลังแรงกว่าปกติน้ำทะเลฝั่งตะวันออกเย็นลงฝนตกหนักขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงน้ำท่วมในหลายพื้นที่พูดง่ายๆเอลนิโญเท่ากับร้อนและแห้งส่วนลานีญาเท่ากับชื้นและฝนมากโดยทั้ง2ปรากฏการณ์จะเกิดสลับกันเป็นวัฏจักรตามธรรมชาติของโลกแต่ไม่ใช่เอลนิโญทุกครั้งจะมีความรุนแรงเท่ากันนักวิทยาศาสตร์ใช้ดัชนีที่เรียกว่า Oceanic Ninjo Index หรือ ONI ในการวัดอุณหภูมิผิวน้ำทะเลบริเวณสำคัญของมหาสมุทรแปซิฟิกหากค่าดัชนีสูงกว่า 0.5 องศาเซลเซียสจะถือว่าเข้าสู่ภาวะเอลนิโญแต่ถ้าสูงกว่า 2 องศาเซลเซียสจะถูกจัดอยู่ในระดับ Very Strong El Niño หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า Super El Niño คำว่า Super ไม่ได้หมายถึงพายุที่รุนแรงขึ้นแต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบภูมิอากาศโลกซึ่งสามารถส่งผลต่อฝนอุณหภูมิผลผลิตทางการเกษตรและทรัพยากรน้ำในหลายประเทศพร้อมกันจากข้อมูลล่าสุดในเดือนเมษายน 2569 ระบุว่าโลกยังอยู่ในสภาวะเป็นกลางหรือนิวทรัลโดยค่าดัชนีอยู่ที่ประมาณ -0.2 องศาเซลเซียสแต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาคือแนวโน้มในช่วงปลายปี 2569 ต่อเนื่องไปถึงต้นปี 2570 ที่อาจเกิดการสะสมความร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกจนพัฒนาไปสู่เอลนิโญกำลังแรงหรือซูเปอร์เอลนิโญได้แม้จะยังไม่สามารถยืนยันได้ 100% แต่แบบจำลองภูมิอากาศหลายชุดเริ่มแสดงสัญญาณที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดซูเปอร์เอลนิโญขึ้นจริงประเทศไทยจะต้องเจอกับอะไรผลกระทบแรกคือปริมาณฝนลดลงทำให้แหล่งกักเก็บน้ำมีปริมาณน้ำน้อยกว่าปกติผลกระทบที่2ภาคการเกษตรอาจได้รับผลกระทบโดยตรงโดยเฉพาะพืชที่ต้องใช้น้ำจำนวนมากผลกระทบที่3อุณหภูมิสูงขึ้นส่งผลต่อสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ที่ทำงานกลางแจ้งและผลกระทบสุดท้ายคือความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากการใช้เครื่องปรับอากาศและอุปกรณ์ทำความเย็นซึ่งอาจเพิ่มต้นทุนด้านพลังงานของทั้งประเทศนี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสภาพอากาศแต่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอาหารน้ำและคุณภาพชีวิตของทุกคนซูเปอร์เอลนิโญไม่ใช่ภัยพิบัติที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและกำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ที่โลกต้องจับตามองมากขึ้นเพราะในยุคที่โลกกำลังร้อนขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยิ่งโลกสะสมความร้อนมากเท่าไหร่ผลกระทบจากเอลนิโญก็อาจยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นคำถามสำคัญจริงไม่ใช่
ซูเปอร์เอลนิโยจะเกิดหรือไม่ แต่คือเราพร้อมรับมือหรือยัง ทั้งในระดับประเทศ ชุมชน และตัวเราเอง นี่คือ Decoding News แล้วคุณคิดว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับซูเปอร์เอลนิโยแค่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่าง และถ้าไม่อยากพลาดการถอดรหัสข่าวสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Decoding News ไว้ด้วยนะครับ